สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง BY Fishing Channel ครับวันนี้ก็อยู่กับผมเพื่อเก่าครับอยู่ที่ไม้ธรรมชาติครับแม่น้ำชี่ครับผมกับสำหรับเนื้อที่เขาใส่ในมือนี้ครับเป็นเนื้อในสูตรที่2ครับก็ใส่เม็ดโฟมครับเกี่ยวตะขอเบอร์7ครับผมครับมาติดตามรับชมผลงานกันเลยครับนี่ครับฮัดเหรียญสปิวครับเทือแรกได้ปลาหมอตัวหนึ่งนะครับนี่ครับบทไทยครับปลาเข็งครับปลาหมอครับปลาหมออีมันเป็นได้ไงเก่งครับใส่สวยมันเข่าว่าเห็นไหมทำหลังคือนั่นรถระวังก่อนเลยเก่งครับผมหากินเป็นแล้วครับผมตอนนี้คุณจมมาได้บดจม4 คนละเอาแล้วมันคืออะไรยังครับฮะเรื่องการเบ็ด
ไม่ใช่ถุน ถุงบ่ได้ใส่ถุงแบบนั้นโอ้มันถุงแบบเสียบถุงคือ อ๋อเขาบ่แม่นบ่เสียบได้ หวงเสียบบ่ได้ถุงเป็นถุงแบบนั้น ถุนไป หวานด้วยน้ำเลยก็เกี่ยให้ได้เนาะเจียวปลาเก้งครับใสสวยๆครับหน่อไม้ครับปลาไงไม่หรอเป็นไงถึงมาเร็วเงินบนนอกเกี่ยวแล้วเกี่ยวพวกนี้ดูสิครับนี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณรอบไม้เขาครับแม่น้ำชี่ครับลงเบ็ดไปเรียบร้อยครับพี่น้องครับหน่อไม้ชิงริ้วครับชิงริ้วครับเนี่ยเดือดฮอนแน่น้อยครับวันนี้มีรังเดียวกินอยู่รังเดียวอันเดียวเก่งครับใส่สวยๆครับสำหรับนี้บิวไวฟิชชิ่งก็ขอเตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับครับฝากติดตามช่องบิวไวฟิชชิ่งครับช่องปลาตกปลาเล็กๆครับผมครับ
ครับอย่าลืมกดติดตามน้ำเลยครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ